เราอยากไว้ถึงจุดสูงสุดที่เคยคุยกันคือไปได้ไกลที่สุดเท่าที่เพร์ลกับพีคจะไปได้เราก็จะไปอยากยืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆแล้วมีคนดูเยอะผมรู้สึกดีใจนะที่มีคนรู้จักเพร์ลพีคเยอะขึ้นมากนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับเราด้วยซ้ำนะแบบอาจจะเป็นแบบคนเคยได้ยินชื่อเพร์ลพีคซึ่งเท่านั้นผมก็รู้สึกดีมากแล้วอะไรครับนั่นก็คือความสำเร็จในรูปแบบที่เรามองเห็นได้เลยผมก็คิดว่าบอนดิ้งระหว่างกันและกันไม่ใช่แค่เราสองคนแต่แฟนๆของเราด้วยมันก็สำคัญไม่แพ้กันช่วงนี้ก็เป็นช่วงซีรีส์กำลังออนครับ Power Boy หลงกลิ่นเกสรก็จะเป็นช่วงที่เราได้โปรโมทเยอะแล้วก็ไปออกรายการนู้นรายการนี้ค่อนข้างเยอะครับๆผมก็เจอพีคบ่อยขึ้นเจอทุกวันเลยเหมือนที่พีคเจอผมยังเจอบ่อยแต่ว่าก็มีอะไรใหม่ๆตลอดประสบการณ์ที่มากขึ้นแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นความสบายในการทำงานที่พอมันสบายตัวมากขึ้นการทำงานก็ไหลลื่นมากขึ้นแล้วเสน่ห์มันก็ออกมามากขึ้นมันมีความอย่างที่บอกความสบายตัวสบายใจมากขึ้นแล้วก็พี่ๆทีมงานแต่ละคนเขาก็ตลกเขาก็ชวนเราคุยอะไรครับ แล้วที่ต่างไปอย่างชัดเจนคือเรามีฟูลซัพพอร์ตเยอะมากๆของเรื่องนี้คือเรื่องที่แล้วเนี่ยแทบจะไม่มีฟูลซัพพอร์ตเลยเนาะไม่มีเลยแต่พอเรื่องนั้นออนไปก็ทุกคนรู้จักเพร์ลพีคมากขึ้นพอมาถ่ายอีกเรื่องหนึ่งก็เลยมีฟูลซัพพอร์ตบ่อยมากๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับนอกจากแฟนคลับที่มากขึ้นน้ำหนักเราก็มากขึ้นเช่นกัน ในทุกๆวันที่ออกกองผมก็รู้สึกว่าเดินทางมาไกลเหมือนกันไกลกว่าที่ตัวเองคิดแล้วก็คำว่าไกลหมายถึงว่าเจออะไรมาค่อนข้างเยอะเจอหลากหลายความรู้สึกหลากหลายอารมณ์ที่เกิดขึ้นตลอดการทำงานที่ผ่านมาแล้วก็ผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจกับทุกๆก้าวที่เราเดินมาไม่ว่าตัวเราเองจะไปอยู่ที่ไหนไปเล่นเรื่องอะไรหรือว่าไปเจอใครมันก็สนุกทุกอันครับอย่างตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็สบายใจยาวนานไหม10 ปีสำหรับเราคือผมรู้สึกว่ามันเร็วมากผมรู้สึกว่าผมยังจำโมเมนต์แรกๆได้อยู่เลยหรือโมเมนต์ก่อนที่จะเข้าวงการแต่พอเราคิดย้อนกลับไปดีๆในแต่ละเหตุการณ์เยอะเหมือนกันนะ เหตุการณ์มันเยอะมากแบบเจอหลายอย่างออกกองหลายกองเจอคนหลายแบบตัวเราเองก็เปลี่ยนไปเยอะแบบมันเป็นเหมือนเครื่องเล่นอะเรียกว่าโรลเลอร์โคสเตอร์ที่มีไปแบบนี้มีแบบนี้อารมณ์แบบหลากหลายมากมีความสุขเสียใจสมหวังผิดหวังมีแพชชั่นที่เพิ่มมากขึ้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นชีวิตของเราแล้วก็ทุกอย่างหล่อหลอมให้เราเป็นเราทุกวันนี้เราไม่มีทางรู้หรอกว่าจุดไหนคือจุดที่สูงที่สุดหรือว่าต่ำที่สุดของเราแต่ว่าถ้าเทียบจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเราแค่มองย้อนหลังไปตามกราฟที่มันมีมาแล้วนะพอจะดูออกว่าจุดไหนคือจุดที่สูงที่สุดหรือแต่จุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นว่าเฮ้ยมันคือจุดไหนแต่ว่าโรลเลอร์โคสเตอร์ที่หมายถึงเนี่ยผมคิดว่าเป็นความเป็นตัวเองของผมที่ช่วงนี้จะเป็นคนแบบนี้ช่วงนี้จะเป็นคนที่มี energy สูงมากช่วงนี้กลายเป็นคนเก็บตัวช่วงนี้พูดน้อยช่วงนี้อยากหาความรู้ด้านนี้ช่วงนี้สนใจอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็เลยสวิงมาเยอะกว่าที่เราจะนิ่งเท่านี้แต่ในการทุกเหวี่ยงไปในแต่ละรอบขึ้นลงนะครับเราตั้งรับมันได้ดี
ตั้งรับมันได้ดีไหมตอนนั้นตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นผมคิดว่าผมตั้งรับได้ดีแต่ถามว่าเราตอนนี้มองย้อนกลับไปอะเราไม่ได้ทำทุกอย่างได้เพอร์เฟกต์มันมีสิ่งที่ผิดพลาดเยอะการตัดสินใจที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไปอีกทางหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็คิดว่าผิดพลาดได้ไม่เป็นไรผิดพลาดแล้วก็แค่ไปต่อแล้วก็เก็บมันเป็นบทเรียนแค่นั้นตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายหรือเสียใจกับอะไรเป้าหมายของผมเนี่ยผมอยากจะเป็นแค่คำเดียวเลยคือผมอยากจะเป็นนักแสดงที่ดีถ้าในวงการบันเทิงนะผมอยากเป็นนักแสดงที่ดีแค่นั้นซึ่งผมคิดว่าทุกการกระทำของผมมันก็ทำเพื่อสิ่งนี้แหละ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราเรียกตัวเองว่ายังไงแต่ผมก็คือนักแสดงคนหนึ่งถ้าให้พูดถึงพีคในวัย26ความสุขตอนนี้คือ พีคในวัย26ความสุขตอนนี้ผมคิดว่าความสุขของผมคือการอยู่กับครอบครัวของผมอย่างช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา3 วันที่ผมได้อยู่บ้านทั้งวันผมคิดว่าคุณค่าของเวลาเนี่ยมันสำคัญมากๆแล้วก็เราเติบโตขึ้นทุกวันรวมถึงคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของเราด้วยฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ผมมีโอกาสที่ผมไม่ได้ทำงานหรือผมมีเวลาว่างผมก็อยากใช้ไปกับครอบครัวแล้วก็คนที่มีค่ากับเรานั่นแหละนี่คือความสุข การทำงานตอนนี้ก็แฮปปี้ดีมีความสุขเราได้ทำอะไรที่มันใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นไปออกอีเวนต์ได้ร้องเพลงอะไรต่างๆก็ยังรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่จะได้ทำเพราะว่ามันก็สอนเราหลายๆอย่างเราได้เจอผู้คนเยอะขึ้นเราได้พูดคุยเข้าหาคนเยอะขึ้นแล้วบางทีเราก็ต้องลดความเป็นตัวเองลงไปเพื่อไม่ให้ใครเดือดร้อนแล้วก็เพื่อให้งานมันไปต่อได้ในทางที่ดีซึ่งเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราสูญเสียอะไรไปเราก็รู้สึกว่าเราปรับตัวมากกว่าเราก็ปรับตัวให้มันเป็นในแบบที่ควรจะเป็นแล้วก็ดีต่อทุกๆฝ่ายแล้วก็ยังคงอะไรที่เราชอบเอาไว้เพื่อที่จะเป็นตัวตนของเราอยู่ซึ่งผมก็แฮปปี้นะผมมีความสุขกับการทำงานทุกวันนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่ติดใจอะไรตรงไหนก็ภูมิใจครับถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่เรื่องแรกๆที่เราเห็นเอาเป็นว่าภูมิใจด้านพัฒนาการของตัวเองก่อนเนาะที่เราพอใจกับฝีมือของเราจากเรื่องแรกมาสู่เรื่องนี้เราได้ดูตัวเองในหน้าจอเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเองประมาณหนึ่งที่มันมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากวันแรกที่เราเข้ามาเล่นเรื่องแรกผมยังจำได้เลยว่าแล้วเราจะเก่งขึ้นได้ยังไงหมายถึงว่าเราเล่นแบบเนี้ยแล้วเราจะเก่งขึ้นได้ไงเก่งขึ้นได้จริงเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราทำมันบ่อยขึ้นทำมันไปเรื่อยๆมันก็เป็นของมันเองอ่ะมันก็คำตอบมันก็ค่อยๆตอบออกมาเองว่าอ๋อทำยังไงก็คือทำไปเรื่อยๆคุยกับตัวเองบ่อยไหมเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยผมไม่ค่อยคุยกับตัวเองแต่เหมือนมันสมมติมันมีความคิดอะไรขึ้นมาเราไม่ได้จับมันด้วยซ้ำบางทีมันก็มีคำตอบออกไปเองไม่ได้แบบเป็นคนจัดการความรู้สึกข้างในได้ดีพอสมควรแต่บางอย่างมันก็จัดการได้ไม่ค่อยดีบางอย่างก็อยู่หลายวันบางอย่างก็แป๊บเดียวหายไปเลยความสุขในวัย28ความสุขก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆความสุขคือทุกวันนี้กลับบ้านไปถึงบ้านแล้วไม่มีอะไรทำหมายถึงว่าแบบเราว่างแล้วอะเราได้นั่งดูทีวีได้ใช้เวลาที่เป็นของเราเองสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก่อนนอนก็มีความสุขแหละก็คือความสุขง่ายๆความสุขง่ายๆความพอดีเหรอครับผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีความพอดีที่ตายตัวขนาดนั้นว่าเท่านี้คือพอดีเป๊ะคือตรงกลางหรืออะไรเงี้ยนะซึ่งผมคิดว่าอะไรที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าความพอดีในแบบของพีคคือเป็นความพอใจของตัวเองมากกว่าว่า
เท่านี้แหละที่เราต้องการเนี่ยโอเคแล้ว ยกตัวอย่างเช่นการแสดงบางทีเราคิดว่าซีนเนี้ยเป็นซีนที่แบบสำคัญมากโหเราง้างมาจากบ้านอะว่าซีนนี้ต้องแบบยิ่งใหญ่มากซึ่งผมเข้าใจเพราะผมก็เคยเป็นแต่พอมันเกิดขึ้นตอนที่เราเล่นอะที่จริงแล้วอะสิ่งที่ผู้กำกับต้องการหรือว่าสิ่งที่ซีนนี้อาจจะต้องการนะมันอาจจะไม่ใช่อารมณ์ที่สุดยอดเข้มข้นมากแต่มันอาจจะต้องการแค่ไอ้แกปความพอดีตรงเนี้ยที่เท่านี้แหละมันคือสิ่งที่พอแล้วนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมากไปกว่านี้หรือน้อยไปกว่านี้ซึ่งผมก็คิดว่าชีวิตที่พอดีของผมก็คือชีวิตที่ผมพอใจแต่ถ้าคนรอบตัวยังได้มากกว่านี้ไม่พีคยังทำได้มากกว่านี้ผมรับฟังนะผมเป็นคนรับฟังแล้วผมว่าผมเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรถ้าสิ่งที่เขาพูดมาเขาบอกว่าเราทำได้มากกว่านี้แล้วเรารู้สึกว่าจริงถ้าผมทำได้มากกว่านี้หรือมันดีได้กว่านี้ผมก็จะพุชตัวเองมากขึ้นและทำมันมากกว่านี้แต่ถ้าไหนที่ผมรู้สึกว่าถ้ามากกว่านี้อาจจะไม่ใช่ตัวเราละมากกว่านี้อาจจะมันคือการฝืนตัวเองผมก็อาจจะรับฟังแหละแต่ว่าทำเท่าที่ตัวเองโอเคอะไรเงี้ยครับสุดท้ายแล้วก็ไม่เลือกที่จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเราไปใช่แน่นอนซึ่งผมก็คิดว่ามันคือ point หลักสำคัญด้วยซ้ำคือกับการที่เราจะต้องไม่สูญเสียความเป็นตัวเองไม่ว่ากับเรื่องอะไรความพอดีของผมแล้วแต่คนก็รู้สึกว่าพอดีของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันพอดีของผมอาจจะถ้าเปรียบเสมือนเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้เรื่องการทำงานก็ได้เราต้องการไปข้างหน้าความพอดีของผมอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้เราไปข้างหน้าได้โดยที่ไม่ทำให้รอบข้างเดือดร้อนไม่ทำให้ข้างหลังเดือดร้อนแล้วก็ไม่ต้องไปเร็วเกินไปก็ได้แต่ว่ามันทำให้รอบๆเราเนี่ยมันไปด้วยกันได้ผมว่ามันก็พอดีแหละไม่ต้องไปเร็วเกินหรือว่าไม่ต้องเปรียบเทียบนะพี่แต่ถ้าไปเร็วได้แล้วรอบข้างไม่เดือดร้อนมันก็ดีอ่ะแต่ถ้ารอบข้างเดือดร้อนหรือเกิดอะไรขึ้นเราก็ไปช้าๆได้แต่ว่าขอไปข้างหน้าทุกวันนี้ก็ต่างกันครับแต่เรามีเป้าหมายเดียวกันแล้วเราไม่เอาสิ่งอื่นมาบดบังเป้าหมายหมายถึงว่าเราสองคนเป็นคนที่คุยกันง่ายเข้าใจง่ายถ้าเราต้องการสมมุติว่าต้องการทำงานให้มันออกมาดีเราก็จะไม่เอาเรื่องอื่นมาทะเลาะกันเพราะเป้าหมายเราเป้าหมายเดียวกันเรามาช่วยกันทำให้มันออกมาดีดีกว่าประมาณนี้ผมว่ามันเลยไม่ได้ทะเลาะกันผมว่ามันก็อาจจะง่ายๆแค่นั้นก็คือ ทำในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ให้ดีเรื่องอื่นๆมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับที่จะทำให้มันดีใช่เราไม่ได้การมีอยู่ของพีคไม่ได้ทำให้เพร์ลรู้สึกไม่ได้ตัดอะไรไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นผมไม่ได้ใช่ก็คือต่างคนก็เป็นตัวเองแล้วก็หาตรงกลางกันเจอใช่ไหมจุดร่วมเจอครับเจอนะไม่ได้หาด้วยซ้ำเนาะที่จริงแล้วผมว่ามันง่ายแหละแบบมันง่ายที่เรามาแล้วเราก็พร้อมเลยอะไรเงี้ยครับไม่ได้โหต้องมานั่งเคลียร์เปิดใจปมกันว่าโหฉันชอบตรงนี้คุณไม่ชอบตรงนี้อะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราไม่ค่อยขัดแย้งกันแต่จะมาหักมุกกันมากกว่าส่วนใหญ่เถียงเอาชนะอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรเถียงที่ไม่ได้มีสาระอะไรด้วยไม่ใช่เกี่ยวกับงานใช่ครับเป็นเล่นมุกที่มันไม่มีสาระอะไรเงี้ยแต่เราอยากเอาชนะมุกของเราอะไรอย่างงี้มากกว่าไปในเวตลกผมว่านะของคู่เราสองคนเราก็คงมองว่าเราอยากไปถึงจุดสูงสุดที่เคยคุยกันคือไปได้ไกลที่สุดเท่าที่เพร์ลกับพีคจะไปได้เราก็จะไปอยากยืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆ
แล้วมีคนดูเยอะๆเช่น Impact ของผมก็ความสำเร็จน่าจะเป็นการที่พูดยากนะความสำเร็จของคู่เรา มัน ด้ เป็ วย นรูปธรรมอ่ะ ของ มัน เพอร์ ยาก พีคถ้าเห็นแบบชัดเจนก็คงเป็นการที่มีแฟนๆมากขึ้นไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่าในหลายๆประเทศด้วย ซึ่งนั่นก็คือความสำเร็จในรูปแบบที่เรามองเห็นได้เลย แล้วก็เห็นได้ชัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็คิดว่าอีกหนึ่งความสำเร็จก็คือมิตรภาพของพวกเราและแฟนๆที่เหนียวแน่นกันแบบนี้ต่อไปนั่นคือความสำเร็จของความสำเร็จอีกทีหนึ่งที่มันจะไปต่อไม่ใช่สำเร็จแล้วจบอะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่าบอนดิ้งระหว่างกันและกันไม่ใช่แค่เราสองคนแต่แฟนๆของเราด้วยมันก็สำคัญไม่แพ้กัน แล้วตอนนี้เหนียวแน่นขนาดไหน เหนียวแน่นนะครับผมก็คิดว่านอกจากแฟนๆที่มอบความรักให้พวกเราแล้วหรือว่าเรามอบให้เขาแล้วเขาก็ยังคุยกันเองด้วยเขาก็ยังสนิทกันเองด้วยซึ่งนั่นแหละผมเป็นสิ่งที่ผมแบบชอบมากชอบให้ทุกคนรักกัน ความเหนียวแน่นนี้คือเริ่มมองเห็นราคา Impact ยัง ราคา Impact แล้วครับที่จริง Impact อยู่ใกล้บ้านผมนะ เป็นงั้นไป เขาพูดแบบเป็นแบบเชิงมโนธรรม ดีไหม ยังผมว่าเรายังมีทางเดินอีกไกล ผมไม่รู้ว่ามันใกล้หรือยังแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มเอง แต่เราก็เดินทุกวัน แต่เราก็เดินทุกวันครับ วิ่งบ้างบางวัน แล้วถ้าเมื่อยอ่ะ เมื่อก็แค่เดิน แต่อย่าหยุดนี่ เป็นไง เพิ่มเยอะขึ้นขนาดไหนจากวันแรก ถ้าจากวันแรกนับเป็นวันที่เราออกงานกันวันแรกๆหรือ EP 1เนี่ยนะก็เยอะขึ้นมาก เยอะขึ้นมากแล้วก็ ผมรู้สึกดีใจนะที่มีคนรู้จัก Pearl Peak เยอะขึ้นมากครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับเราด้วยซ้ำนะแบบอาจจะเป็นแบบคนเคยได้ยินชื่อ Pearl Peak อ่ะซึ่งเท่านั้นผมก็รู้สึกดีมากแล้วอะไรครับแต่ว่าถ้าพูดถึงแฟนๆของเราชาว People เนาะผมรู้สึกว่าทุกคนเหมือนช่วยเหลือกันทุกคนแบบนอกเหนือจากที่เขาแบบมาซัพพอร์ตเราแล้วหรือว่ามาหาเรามาคุยกับเราเขายังช่วยโปรโมทซีรีส์ให้เราด้วยโปรโมท Pearl Peak โปรโมทละครให้เราด้วยซึ่งทุกคนคือสามัคคีมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากขอบคุณมากๆจริงๆอ่ะทุกคนเก่งมาก เป็นไงบ้างคือการอยู่ของแฟนคลับ ผมว่าหลายๆ คนก็อยู่มาตั้งแต่แรกมันคือเราก็เห็นได้หลายๆ คนที่อยู่มาตั้งแต่แรกแล้วก็หลายคนที่ใหม่ๆ เราก็เพิ่งเห็นแต่เรารู้สึกว่าจำนวนประชากร People ของเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆรวมถึงคนที่รู้จัก Pearl Peak ก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราสองคนดีใจมากๆแล้วก็ทีมงานก็ปลาบปลื้มด้วยที่มีคนรู้จัก Pearl Peak เยอะขึ้นหลายๆ อย่างเช่นผมได้เจอบางคนตั้งแต่แรกเนี่ยเหมือนก็เรารู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ปีหนึ่งเนาะปีกว่าๆมันก็บางทีเห็นหน้ากันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพี่เป็นน้องเหมือนว่าถ้าไปงานต้องได้เจออะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบนั้นไปแล้วด้วยซ้ำว่าไม่แปลกที่ไปงานแล้วจะเจอหน้าแบบนี้บางทีไม่ได้ยกมือไหว้ด้วยซ้ำบางทีเหมือนเราแบบรู้สึก คุณถึงขั้นนี้ ใช่รู้สึกคุ้นเคยเหมือนก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าไปแล้วก็อยากเจอ ถ้าวันหนึ่งสิ่งนี้หายไป สิ่งนี้หายไปแล้วครับ วันหนึ่งออกงานอีเวนต์หนึ่งแล้วไม่เจอ วันจะคิดว่าวันนี้เขาไม่ว่างเดี๋ยวเจอกันรอบหน้า แล้วถ้ารอบหน้ายังไม่มา เดี๋ยวรอบหน้าต้องเจอกัน ไม่มาเป็นระยะหนึ่งละ คอนเสิร์ตใหญ่นี่ต้องมาละ แล้วถ้าคอนเสิร์ตใหญ่ไม่มีอ่ะ ผมจะทักไปหาในแอคเคาท์ในโซเชียลของเขาเลยว่าไปไหน ตามเลยตามตัว ผมว่าแฟนๆเราเป็นคนตลก เป็นคนแบบที่มี energy ที่ดีนะทุกคนดูสนุกกับการ
โพสต์อะไรต่างๆแล้วก็เราก็ได้อ่านแล้วเราก็สนุกเหมือนกันเราเองก็อยากเข้าไปโพสต์ไปเล่นกับเขาเลย เคยได้ยินคำนี้ไหมศิลปินเราเหมือนเรา อันนี้แฟนคลับเราเหมือนเราหรือเปล่า ผมได้ยินคำนี้ตั้งแต่เข้าวงการแรกๆเลยเป็น10 ปีแล้วก็คือเราเป็นยังไงแฟนคลับเราก็เป็นยังไงซึ่งก็จริงนะก็เหมือนแบบเราก็ดึงดูดคนที่เหมือนเราเข้ามาหาเราเนี่ยแหละอย่างผมก็คิดว่าแฟนคลับผมเท่มากแฟนคลับหล่อมากเลย อ๋อก็เหมือนคุณ เหมือนผมที่หล่อมากเป็นงั้นไป ผมเห็นด้วย ครับ ผมก็ว่าแฟนคลับน่ารักมาก ยิ้มสวยมากเงี้ยก็เหมือนผมเลย จริงจริงจริงนิสัยดี นิสัยดี เป็นคนดี พอยัง พอละ ก็คือเป็นโปรเจกต์สำหรับ Pearl Peak เนี่ยแหละที่เราต่อยอดจากสลักรักในแสงจันทร์ที่มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วเราก็อยากจะมีซีรีส์หรือว่ามีละครที่ให้ทุกคนได้ติดตามต่อในบทบาทที่ต่างออกไป ทางทีมงานพี่ทีมงานเขาก็เลยนั่นแหละคุยกันประชุมกันแล้วก็มีพล็อตเรื่องนี้ที่น่าสนใจเขาก็มาคุยกับเราว่าเป็นไงสนใจพล็อตอยากเล่นไหมอะไรเงี้ยครับ ตอบตกลงเลยไหมตอนเห็นบท ใช่ครับคือเราพร้อมอยู่แล้ว เราก็ลุ้นกันอยู่แล้วว่าเรื่องที่2ของพวกเราจะเป็นยังไง ใช่แล้วรอกันอยู่แล้ว เราเดาไปเรื่อยอะตอนที่เขายังไม่บอกเราก็เดาเอ้ยผมเล่นเป็นอันนี้ปะเนี่ยผมเล่นเป็นตำรวจปะเนี่ยผมเล่นเป็นโจรไหมอะไรเงี้ย แต่พอได้ยินก็ว่า flower boy แล้ว งงก็ งง ก่อนว่า Flower Boy คืออะไร มันตีความได้หลายอย่าง ขายดอกไม้หรือเปล่า ตอนแรกสุดนี่ขายดอกไม้ที่ผมคิดอะ คุณคิดว่าอะไร ผมคิดว่าตอนนั้นคือ Flower Boy คือคงเป็นชื่อของอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ คงไม่ใช่ผู้ชายที่เป็นดอกไม้หรืออะไร ไม่ได้คิดว่ามันเป็นแบบนี้ผมคิดว่าคงชื่อของอะไรสักอย่าง ตอนนั้นอ่านบทคือชอบมาก แล้วก็ยังคุยกันอยู่เลยเฮ้ยถ้าไปได้อย่างนี้เป็นอย่างนี้โคตรเจ๋งเลยดีเลย ชอบมากรายละเอียดมันเยอะ เส้นเรื่องสักนิดนึง เส้นเรื่องก็คือ Flower Boy ของเราเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องเริ่มต้นจาก Flower Boy ก่อน ซึ่งก็คือเกสรแล้วเรื่องราวมันก็ถูกดำเนินมาโดยท่านรอง CEO คนหนึ่งที่เขาต้องกลับมารับหน้าที่ต่อจากคุณพ่อที่ล้มป่วย เพื่อมากอบกู้บริษัทน้ำหอมของเขาเขาก็บอกมาว่าวิธีที่จะกอบกู้เนี่ยก็คือการไปเอาน้ำหอมที่เคยโด่งดังเมื่อก่อนเนี่ยกลับมาขายอีกครั้งแต่มันสกัดไม่ได้แล้ว เพราะว่าสารตั้งต้นมันหมดไปแล้วก็เลยต้องไปหาสารตั้งต้นซึ่งสารตั้งต้นนั้นอยู่ในเผ่ามูตาน ก็คือเกสรก็คืออยู่ในเผ่ามูตานแล้วก็มีความอยากที่จะลงไปที่เมืองอยู่แล้ว พอมาเจอคนเมืองปุ๊บมันก็เลยมีความต้องการของกันและกันที่ทิศทางมันไปทางทิศทางเดียวกันก็คือเข้าเมืองนั่นเองนี่ต้องการตามหาแม่ นี่ต้องการตัวเขา พอมันอยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันมันก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ตัวระบบเป็น เซนครับ เป็นไงตัวละคร ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเด็กจบนอก ค่อนข้างเหรอ เป็นเด็กจบนอก ส่วนเรื่องมารยาทเนี่ยก็ไม่ได้มีอย่างไทยเขาหรอก ไม่ได้ไปลามาไหว้อะไร เป็นคนที่ก็พูดตรงๆรู้สึกยังไงก็เอาแต่ใจนิดนึง เพราะว่าเหมือนเราก็โดนสปอยมาตั้งแต่เด็ก พ่อก็บอกให้ไปเรียนที่ฝรั่งเศสแล้วกลับมาค่อยมาต่อยอดธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเป้าหมายของเราคือเราจะทำธุรกิจต่อจากพ่อแต่พอทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปพ่อล้มป่วยอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยต้องกลับมาเร็วกว่าที่กำหนดซึ่งมันก็ไม่ได้มีความพอใจที่จะกลับมาด้วยซ้ำตอนแรกเพราะว่ามันยังไม่อยากกลับแต่ว่ายังไม่พร้อมต้องกลับมาก็มาด้วยความจำใจต้องทำไปอย่างนั้นความยากคือบุคลิกเขาต้องมีความมีมาตรนิดนึงเพื่อให้มันรู้สึกถึงความมีอำนาจความรวยแล้วก็ความแบบเอาแต่ใจความมั่นใจในตัวเองแล้วกันที่คล้ายๆกัน
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องพึ่งใคร ที่ไปอ่านแอทแทกอีกทีหนึ่งมาเขาบอกว่ายังหาเพลงไม่เจอรู้สึกยังไง รู้สึกดีครับ ผมไม่ได้ชอบเป็นพระเอกหรอกนะ เอาสิเหรอไม่เป็นเหรอ ไม่เป็นพระเอกในหัวใจเธอก็พออุ้ยแก่มากเลย เกสรเป็นชาวเผ่าครับ เป็นชาวเผ่าที่เพิ่งอายุ 20 ก็จะมีความยังไม่เคยเห็นโลกภายนอกแต่ว่ามีแรงขับเคลื่อนแรงกล้ามากๆที่อยากจะตามหาแม่ให้เจอ ฉะนั้นเกสรนี่ก็จะแบบคิดอยู่ แต่ว่าเมืองข้างล่างมันเป็นยังไง อยากลงไปข้างล่างจังอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างนอกนั้นที่เรายังไม่เคยไป แต่ว่าถ้าพูดถึงแค่นิสัยของเกสรเนี่ยเกสรก็เป็นคนที่รักเพื่อนพ้องรักครอบครัวรักชาวเผ่ามูตานแล้วก็ผมคิดว่าเขาอาจจะมีความดื้อเงียบในหัวใจของเขานะที่จริงแล้วแบบเหมือนจะเป็นเด็กดีเหมือนจะฟังแต่ว่าเราอยากทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการมากกว่าความเหมือนกับพีคเหรอครับเกสรกับพีค ทุกตรง ใช่เหรอ เกสรเหมือนพีคยังไงนะ ให้ผมช่วยคิดมาละคุณคิดเองคิดยาก ผมคิดว่าเป็นคนที่เอาใจใส่ อ่ะเติม คุณตอบก่อนก็ได้ คงคิดได้แค่นี้พูด อันนี้เอาใจใส่ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีโลกส่วนตัว เอาซึ่ง โลกส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็ดื้อเงียบอันนี้เหมือนกัน แล้วมีอะไรอีกอะรูปร่างหน้าตาเนี่ย ตอนแรกที่บอกว่าเป็น flower boy พอเขาแต่งตัวปุ๊บ ผมก็นึกไม่ออกแล้วว่าใครจะเป็นเกสรได้ ถ้าเขาไม่ใช่พีกอะจริงๆคือวันแรกที่ฟิตติ้งคือเป๊ะ นี่แหละ เป็นคนอื่นไม่ได้ ต้องผมสั้นๆ ไว้ผมหน้าม้า ถามให้คนดูว่าดูอีกทีหนึ่งมาเกสรพอกผิว เกสรพอกผิวไหมหมายถึงอยู่เผ่าแล้วพอกผิวไหม พอกผิวผ่องมากเลยเรื่องอะ อ๋อไม่ได้พอกครับ ไม่ได้พอกอาจจะเป็นเพราะแสงไลติ้งอะไรมากกว่าครับ แต่ว่าไม่ได้ทาเพิ่มครับ ไม่งั้นกลับบ้านไปผมเหนื่อยล้างอีก แต่ว่า แปะทองอย่างเดียว มีแปะทองเพราะว่าทำพิธีกรรมมันจะมีวิธี แต่ว่าไม่ได้ทาสีเพิ่มแล้วฮะเป็นเรื่องไฟ ร้องเพลงประกอบด้วยนี่เป็นไงบ้าง ใช่ครับ เพราะมากครับ รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจที่มีคนให้โอกาสพี่ผู้ใหญ่ให้โอกาส ซึ่งผมก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งพอมาเป็นเพลงประกอบละครประกอบซีรีส์ก็ดีใจมาก แล้วก็อยากจะสื่อสารมันให้ได้อย่างเต็มที่ครับก็เลยจัดเต็มเลยครับการอัดหรือว่าการเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ายากนะผมว่ามันเป็นด้วยความที่เพลงซ่อนกลิ่นอ่ะมันเป็นเพลงที่มันแล้วแต่คนตีความนะความหมายมันค่อนข้างจะลึกซึ้งแล้วก็ในทุกๆคำที่ร้องอ่ะมันมีความหมายไปหมดเลยแล้วความหมายมันไม่ได้สื่อไปแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งความสุขอย่างเดียวความเศร้าอย่างเดียวหรือว่าอะไรก็ตามเราก็เลยต้องเซตเรื่องราวที่เราจะเล่าผ่านเพลงนี้ ผมหารูปลง IG ผมก็ได้ใส่เพลงพีกร้องได้ด้วยเนี่ย มีโอกาสไหมคะกับการจะมีเพลงของตัวเอง มีโอกาสครับ ถ้าโอกาสมาถึงผมก็ยินดีที่จะรับไว้อย่างแน่นอน แต่ว่าเราก็พยายามพัฒนาสกิลของเราไปเพื่อรองรับโอกาสนั้น ตอนนี้ก็อาจจะกำลังพัฒนาครับผมชอบหลายซีนฮะเรื่องเนี้ยเพราะว่าเราเพิ่งเล่นเป็นสดๆร้อนๆเรายังจำความรู้สึกมันได้อยู่ สักหนึ่งนะ ซีนดูดาว EP 1นี่เฮ้ยดูดาวแล้ว ที่ผมกางแคมปิ้งที่ระ อ๋อ เบียงฮะ โอเค EP 3เนาะ EP 3 ทำไมถึงชอบ ทำไมถึงชอบซีนดูดาวซีนนี้ มันเป็นซีนที่ให้ความรู้สึกที่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับผม คือด้วยความที่เราเป็นคนเมือง แล้วเราใช้ชีวิตรวดเร็วมากในแต่ละวัน ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆกลางคืนก็กลับบ้านนอน
อีกวันก็ไปทำงานแล้วเกสรเขาก็ถามขึ้นมาว่าแบบถามว่าอะไรนะ ผมถามว่า นี่คุณทำงานเนี่ยมันเหนื่อยไหม ดูแบบคุณทำงานดูเครียดทั้งวันเลย ซึ่งเราก็ไม่ได้นึกถึงตรงนั้นเลย เราก็เลยบอกว่ามันก็กดดันหลายอย่างอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เหมือนชีวิตคนเราจริงๆอ่ะ ไม่ค่อยมีคนถามเท่าไหร่ว่าแบบที่จริงแล้วเรารู้สึกยังไงอยู่ ใช่ ตอนนี้เหนื่อยบ้างไหมอะไรเงี้ย แต่เกสรเขาเดินถามขึ้นมาแล้วเขาพูดต่อว่า ไม่ลองทำเพื่อตัวเองดูบ้างเหรออะไรเงี้ยก็ผมรู้สึกว่ามันทัดใจ มันเหมือนชีวิตคนเราทุกวันนี้เลยที่แบบ เราก็ทำงานไปเรื่อย ของผมคือซีนรู้ความจริง ๆอ๋อ ซีนรู้ความจริงที่เข้มข้นหนักแน่นแล้วก็แตกหักใช้ลมณ์เยอะครับคือผมพูดไว้เผื่อว่าทุกคนได้ดูแล้วกลับมาดูสัมภาษณ์นี้นะคือมันเป็นแทบจะเป็นซีนที่แบบหนักที่สุดอะของเรื่องแล้วก็เราไม่ได้มีเวลาในการถ่ายทำเยอะมากด้วยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาให้ได้ในทีแรก แทบจะทุกๆซีนอะ ใช่ จริงๆแล้ว ทีแรกแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมชอบความรู้สึกในวันนั้น คำถามสุดท้ายค่ะ ขอยกเบสซีนของมาถามทำงานเหนื่อยบ้างไหมคะ อุ้ย ทำงานเหนื่อยบ้างไหมล่ะครับ ถ้าบอกว่าไม่เหนื่อยเลยก็คงโกหกทำงานก็ต้องมีเหนื่อยกันบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วเราแฮปปี้ไหมผมก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วผมก็แฮปปี้ดีนะผมไม่ได้เหนื่อยแล้วแบบโอ๊ยทุกข์จังเลยชีวิตวันนี้ทุกข์จังเลย ก็ไม่นะแค่มีความเหนื่อยเข้ามา มีความอ่อนล้าเข้ามา แต่ก็มีความสุขดีครับ พี่ก็ทำงานเหนื่อยบ้างไหมคะ ทำงานเหนื่อยบ้างไหมเหนื่อยครับทำงานเพราะว่าเราเต็มที่มากๆแบบทั้งออกกองแล้วก็การทำงานทุกๆแบบเนาะผมว่ามันเป็นความเหนื่อยที่ดีนะเพราะว่ามันคือความเหนื่อยที่ทำให้เราได้พัฒนาไม่ด้านไหนก็ด้านหนึ่งซึ่งผมว่าคนเราถ้าไม่ทำอะไรที่มันยากมันก็คงไม่ได้ไปไหน ฉะนั้นมันเป็นเหนื่อยที่ดีครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Flower Boy หลงกลิ่นเกสรออนแอร์ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 ทางช่องวัน 31 ครับผม สามารถดูเวอร์ชันอันคัทนะครับได้ที่แอป 1D เลยนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ